สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Weather หน้าจอครับในคลิปนี้กลับกันมาอีกแล้วกับการเขียนโปรแกรมภาษา Go แบบพื้นฐานครับคลิปนี้จะมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องฟังก์ชันครับโอเคผมเริ่มเลยนะผม Copy ไฟล์โค้ดจากไฟล์ main.go มาเลยครับคัดลอกมาคลิกขวาแล้วก็สร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่ชื่อ function.go ครับผมจะอธิบายให้ฟังว่าฟังก์ชันในภาษา Go มันทำงานยังไงอะไรแบบนี้นะแบบละเอียดยิบเลยเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับฟังก์ชันนี้จะถูกแบ่งออกเป็น2คลิปนะเพราะว่ามันน่าจะนานเกินนะครับฟังก์ชันในภาษา Go เนี่ยก็จะมี main function ใช่ไหมครับก็คือทุกอย่างเวลาเราเขียนโค้ดเนี่ยจะต้องเขียนในไฟล์ main ใช่ป่ะในฟังก์ชัน main ใช่ไหมครับถ้าเราไม่ได้เขียนในฟังก์ชัน main มันจะไม่รันใช่ปะแต่เราสามารถสร้างฟังก์ชันขึ้นมาเพื่อเก็บโค้ดของเราได้นะครับแล้วก็นำมาเรียกใช้ใน main แบบซ้ำๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะผมจะสร้างฟังก์ชันนะครับพิมพ์func ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ชื่อฟังก์ชันนะครับเหมือนฟังก์ชัน main เลยครับพิมพ์เหมือนกันเป๊ะเลยผมจะสร้างฟังก์ชันที่เป็น calculator แล้วกันเป็นฟังก์ชันบวกเลขนะครับแล้วก็ทำการสั่งพิมพ์นะครับสั่งพิมพ์คำว่า hi ออกมาลองดูซิว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นไหมถ้าเรารันเนี่ยสิ่งที่แสดงออกมาก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าเรายังไม่ได้เรียกใช้ฟังก์ชัน cal ใน main นะครับเราต้องเรียกใช้มันก่อน map เข้าให้เรียกใช้เรียบร้อยแล้วครับกดรันมันก็จะแสดงคำว่า hi ออกมาเราสามารถเรียกใช้ซ้ำๆได้ครับเราก็เขียนโค้ดเก็บไว้ในฟังก์ชัน cal แล้วก็มาเรียกใช้ซ้ำเนี่ยครับก็แสดง hi ออกมาหลายๆตัวนั่นเองเราก็สร้างฟังก์ชันได้หลายตัวครับฟังก์ชันที่ชื่อไม่ซ้ำกันนะฟังก์ชัน cal 2เลยอะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็ไปเรียกใช้ในฟังก์ชัน main อีกทีหนึ่งประมาณนี้ครับแล้วก็เราสามารถรับค่าใส่เข้าไปในฟังก์ชันแล้วก็ให้มันทำอะไรบางอย่างในตัวฟังก์ชันนั้นแล้วก็ส่งค่าออกมาก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเดี๋ยวผมจะรับค่าเข้าไปให้ดูก่อนว่ารับข้อมูลเข้าไปในฟังก์ชันเนี่ยทำยังไงนะฮะลบตรงนี้ออกก่อนแล้วกันวิธีรับค่าเข้าไปในฟังก์ชันนะครับก็จะต้องประกาศตัวแปรในวงเล็บนี้ครับก็จะเป็นตัวแปร a ต้องระบุให้ชัดเจนว่าจะต้องรองรับตัวเลขหรือตัวอักษรนะครับผมจะให้มันรองรับตัวเลขเพราะว่ามันจะเป็นฟังก์ชัน calculator นะเอาไว้สำหรับบวกเลข int ครับ a เท่ากับ a เป็น int ครับก็คือ support รองรับ data type เนี่ยเป็นตัวเลขนะแล้วก็ตัวแปร b ก็ int เหมือนกันครับเรียบร้อยฮะเสร็จปุ๊บเราก็จะประกาศตัวแปร c ที่อยู่ในฟังก์ชันอีกทีหนึ่งเพื่อเก็บข้อมูลของ2ตัวนี้เอามาบวกกันครับเป็น int เหมือนกันเพราะว่าตัวเลขนะหรือจะใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ a บวก b ลบ var ออกครับนี่ก็ได้เหมือนกันหรือว่าจะใช้คำว่า var ก็ได้ครับนี่ครับเสร็จเพราะ a บวก b แล้วใช่ไหม a บวก b แล้วเราก็สั่งพิมพ์ครับลองเอาตัวแปร c ที่เก็บผลบวกแสดงดูลองรันฮะสิ่งที่เกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะเรายังไม่ได้เรียกใช้มันเองเราก็ต้องเรียกใช้ครับตัวแปรฟังก์ชัน cal ใน main ครับแล้วลองรันดูครับมันบอกว่าเฮ้ยerror ว่ะมันจะต้องมีตัวแปร2ตัวส่งเข้าไปโอเคเพราะฉะนั้นผมก็จะส่งเข้าไป2ตัวใช่ไหมครับแบบนี้เลยให้เหมือนกันเลยก็จะเป็น10กับ5ครับเพราะมันเป็น int ใช่ป่ะ10เนี่ยจะตรงกับ a ครับแล้วก็5จะตรงกับ b ครับเราสร้างได้อีกนะอย่างเช่นตัวแปร c ตัวแปร g เนี่ยเป็น int เหมือนกันอย่างเงี้ยครับหรือเป็น string ก็ได้ string ใส่คำว่า hello world ลงไปก็แล้วแต่คุณผู้ชมแต่ว่าจะเอาตัวแปรนี้ไปทำอะไรต่อก็แล้วแต่นะทำในฟังก์ชันนะครับ
จะเป็นตัวแปรที่รันในฟังก์ชันเท่านั้นนะถ้าเราประกาศในส่วนของมันจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับด้านนอกนะครับตัวแปรด้านนอกจะไม่เกี่ยวกับมันแหละโอเคก็เป็น5กับลบตัวแปร g ทิ้งไปก็จะเป็น5กับ10ใช่ไหมครับแบบนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ลองรันดูฮะปั๊บสิ่งที่ได้เลยก็คือมันก็แสดง15ขึ้นมาก็จะราวๆเนี่ยครับเรียกใช้ซ้ำๆได้ด้วยนะแล้วก็เปลี่ยนเลขครับเป็นเลข200ก็ได้ครับ200 บวก5นะครับก่อนที่จะรันอะไรเนี่ยอย่าลืมเซฟนะครับผมลืมเซฟก็จะเป็น15กับ205แสดงออกมานั่นเองประมาณนี้ฮะฟังก์ชันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับและทีนี้เราสามารถส่งเข้าไปแบบนี้ได้ด้วยครับไม่ใช่ว่าเอาตัวเลขมาใส่อย่างนี้เราประกาศตัวแปร a ตัวแปร x แล้วก็ x เท่ากับ500อย่างเงี้ยแล้วก็ y เท่ากับ700อย่างเงี้ยครับเราก็ส่งตัวแปร x กับ y ใส่เข้าไปตัวแปร x ที่เป็น500เนี่ยก็จะตรงกับ a ครับแล้วก็ตัวแปร y 700ก็จะตรงกับ b ครับส่งข้อมูลเข้าไปแล้วมันก็ทำการบวกตามโค้ดที่เราเขียนประมวลผลตามโค้ดที่เราเขียนแล้วก็นำมาแสดงครับลองรันดูเหมือนเดิมก็ได้1,200ครับมันก็เอามาบวกกันก็จะเป็นประมาณนี้ครับได้หมดเลยประกาศตัวแปร a กับ b ก็ได้ a กับ b a กับ b เนี่ยไม่เกี่ยวกันแล้วครับ a ในฟังก์ชัน cal กับ a ที่อยู่ในนี้ไม่เกี่ยวกันนะเพราะว่ามันเป็นฟังก์ชันเป็นตัวแปรในฟังก์ชันของมันเองนะครับไม่เกี่ยวกันโอเคก็ส่งเข้าไปก็ได้1,200เท่าเดิมก็โอเคจะประมาณนี้ฮะได้ถัดมาก็จะเป็นการส่งข้อมูลออกนะครับเราส่งเข้าไปแล้วใช่ไหมเราก็สั่งแสดงผลเลยใช่ไหมครับเราไม่ได้ส่งข้อมูลที่เป็นผลบวกออกมาหรือว่าไม่ได้ส่งข้อตัวแปรในฟังก์ชันออกมาเลยนะครับผมจะลองส่งข้อมูลที่เราได้ทำการประมวลผลแล้วออกมาดูเรารับเข้าไปเป็น a และ b ใช่ไหมครับแล้วทีนี้เราต้องกำหนดด้วยว่าเฮ้ยฟังก์ชันเนี้ยจะเป็นฟังก์ชันประเภทอะไรเป็นฟังก์ชันที่เป็นตัวอักษรหรือเปล่าหรือว่าเป็นฟังก์ชันที่เป็นตัวเลขไหมหรือว่าเป็นฟังก์ชันที่เป็นบูลีนอะไรแบบนี้ก็เราต้องใส่ Data Type ให้มันเพราะฉะนั้นมันเป็นตัวเลขใช่ไหมครับมันเป็นฟังก์ชันที่เกี่ยวกับการบวกเลขเราก็ต้องใส่ int เข้าไปอยู่ดีใส่ไว้ด้านหลังของวงเล็บปิดครับเนี่ยครับแล้วก็เราจะไม่สั่งแสดงผลแล้วแสดงผลเนี่ยไม่ได้เป็นการส่งข้อมูลออกนะครับมันแสดงผลเลยทีนี้เราก็จะทำการแสดงส่งข้อมูลออกมานะครับเรารับเข้าไปเป็น a กับ b แล้วเราประมวลผลออกมาแล้วเราอยากได้ผลบวกแล้วเนี่ยส่งกลับออกมาด้านนอกนะครับก็พิมพ์ return ลงไปฮะต้องมีระบุด้วยว่าเฮ้ยเราจะส่งค่าออกไปเนี่ยเป็นอะไรก็ใส่ไว้ตรงนี้ครับเราก็พิมพ์ return ครับเราจะเอา return ค่าอะไรออกไปเราจะใส่ a บวก b อย่างนี้ไปก็ได้ครับหรือก็เราประกาศตัวแปร c ไว้แล้วใช่ป่ะและ c เนี่ยมันเก็บ a บวก b อยู่แล้วเราเอา c มาใส่แล้วเราก็เรียกฟังก์ชัน cal ในนี้ครับ cal 100เอาไว้5กับ2แล้วกันลองรันครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเพราะว่าการส่งออกไม่ใช่การแสดงผลเพราะมันไม่ได้แสดงผลไงมันก็เราไม่ได้ทำอะไรกับฟังก์ชันนี้ต่อเลยใช่ปะเราเรียกใช้ก็จริงแต่ว่ามันทำการบวกเลขไว้แล้วแต่มันไม่ได้มีการแสดงผลนะครับเราก็ต้องเอามาแสดงผลนั่นเองเพราะมันส่งข้อมูลออกมาใช่ไหมเราไม่ได้แสดงผลแล้วนะมันรีเทิร์นออกมารีเทิร์นค่าออกมาครับส่งค่าออกมาด้านนอกตัวแปร cal เนี่ยก๊อปมาเลยเนี่ยคัดมาเลยมาใส่ครับนี่ฮะแล้วก็รันดูชุดมันจะต้องได้เป็น7ถูกไหมครับก็ประมาณนี้ฮะหรือว่าเราจะประกาศตัวแปรรับมันไว้ก็ได้นะอย่างเช่นผมประกาศตัวแปร a เนี่ยเท่ากับเนี่ยครับอย่างนี้ก็ได้แล้วก็ print ดูครับ
มันสามารถเอาไปใช้ต่อได้ด้วยนะครับถ้าเรารีเทิร์นออกมาเราสามารถเอาค่านี้ไปใช้ต่อได้นะมันจะต้องได้เป็น7ถูกไหมครับได้7แล้วทีนี้ผมจะบวก1เข้าไปก็บวกได้นะเพราะเรารับค่าออกมาแล้ว5บวก2เท่าไหร่ครับเป็น7ใช่ป่ะที่เราตามที่เราเขียนโค้ดอะแล้วก็บวกอีก1ก็ต้องเป็น8ใช่ไหมครับลองรันดูเออเรอร์ตรงไหนนาะชิปแสดงข้อความแสดงเลข8ออกมาแล้วครับก็จะได้ประมาณนี้ครับฟังก์ชันแล้วทีนี้มันถ้าสมมุติว่าเราอยากรีเทิร์นตัวแปร2ตัวล่ะสมมุติว่าผมมีตัวแปร plus ใช่ป่ะ plus นี่คือตัวแปรที่เราใช้บวกนะครับแล้วก็ var del int เท่ากับ a ลบกับ b นะครับแล้วก็ตัวแปร del เนี่ยเป็นตัวแปรที่เราใช้เก็บค่าผลลบของ a และ b นะครับแล้วทีนี้เราอยากแบบเฮ้ยส่งไป2ตัวทำไงเขียนอย่างนี้หรือเปล่า plus แล้วก็ del ไหมอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่ได้ครับ error เดี๋ยวมัน error ตัวบั๊กเอฟเลยทีนี้เราจะทำไงครับเราก็ต้องระบุว่าเฮ้ยเราจะรีเทิร์นข้อมูลออกไปเป็นอะไรโอเคเราจะมาระบุว่าเราจะรีเทิร์นตัวแปรกี่ตัวนะครับในวงเล็บแรกเนี่ยก็คือรับข้อมูลเข้าเป็น a กับ b ที่เป็นตัวเลขแล้วก็เราจะส่งออกนะครับในวงเล็บอีกตัวหนึ่งส่งออกตัวแปรอะไรออกไปบ้างผมจะส่งตัวแปร plus ออกไปนะครับ plus เป็น int เหมือนกันต้องระบุให้ชัดเจนนะครับว่าจะเป็นตัวเลขหรือเป็นตัวอักษรแล้วตัวแปร del เนี่ยเป็นตัวแปร del ก็ int เหมือนกันครับแล้วทีนี้เราไม่ต้องที่จะประกาศตัวแปรตรงนี้แล้วพอเราประกาศไปด้านบนแล้วใช่ไหมครับสร้างตัวแปรด้านบนแล้วเราก็แค่อย่างเงี้ยครับplus a บวก b ครับ plus จะเก็บ a บวก b และ del จะเก็บ a ลบกับ b ครับแล้วก็เราก็ return ลบแบบนี้ครับพิมพ์คำว่า return ออกไปเฉยๆเลยครับมันจะทำการ return ข้อมูลที่มีอยู่ตรงนี้ทั้งหมดออกไปจะทำการ return ตัวแปรทั้งหมดอันนี้ออกไปก็จะเป็นตัวแปรนี้กับตัวแปรนี้ใช่ปะเนี่ยครับแล้วทีนี้ก็เราก็แค่ส่วนวิธีรับข้อมูลเราจะประกาศตัวแปรเดียวไม่ได้แล้วใช่ปะเราต้องประกาศตัวแปร2ตัวครับก็จะเป็นตัวแปร a แล้วตัวแปร b ครับหรือตัวแปร x และ y ก็ได้แต่คุณผู้ชมจะสะดวกแบบไหนตั้งชื่อตัวแปรแบบไหนตัวแปรอะไรก็ได้ครับผมเอา a กับ b เนี่ยมันแลดูง่ายใช่ปะผลที่ได้มันจะต้องเป็นอะไรครับ5บวก2เป็นตัวแปรพัดใช่ปะตัวแปรพัดเก็บ a บวก b ใช่ปะ5บวก2เป็นเท่าไหร่ครับเป็น7แล้วเดลล่ะครับ5ลบ2เป็นเท่าไหร่เป็น3ใช่ไหมจะต้องเหลือ3โอเคเราลองพิมพ์ดูผมจะแสดงตัวแปร a กับ b ออกมาเลยครับมัฟเข้าให้แสดงตัวแปร a กับ b ออกมาเลยแล้วก็รันครับมัฟนี่ครับก็เป็น7กับ3ถูกต้องใช่ไหมแล้วทีนี้เราสามารถเอามาใช้ต่อได้ด้วยนะอย่างเช่นผมจะบวกผมอยากให้ a เนี่ยผมประกาศตัวแปร c ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง a บวก10อย่างเงี้ยบวก10แล้วก็ b ตัวแปร g เท่ากับตัวแปร g เท่ากับ b ลบ1อย่างเงี้ยครับหรือบวกก็ได้บวก2แล้วเราก็ทำการปริ้นออกมาครับมันสามารถไปใช้ต่อได้ทั้ง2ตัวแปรเลยนะผมจะเอาตัวแปร c กับตัวแปร g มาแสดงนะครับแสดงทั้ง2ตัวนี่แหละง่ายดีรันครับปึ๊บมันจะต้องแสดงคำว่า17กับ5ใช่ไหมครับ7บวก10เป็นเท่าไหร่ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับก็ต้องเป็น17ถูกแล้วก็มาลบกันจนเหลือ3ใช่ไหมครับแล้วก็มาบวก2ก็เป็น5ถูกไหมก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็ไม่ได้ยาก
คลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับครั้งหน้าเราจะมาศึกษากันต่อเกี่ยวกับเรื่องฟังก์ชันนี่แหละครับแต่เป็นฟังก์ชันที่เกี่ยวกับ array ครับเราสามารถรับข้อมูลเข้าเป็น array ได้นะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย